สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาอีกแล้วครับผมคลิปดักหนูครับพี่น้องเจอกันอีกครั้งต้องบอกว่าวันนี้จังอีกแล้วครับผมโพนนี่เลยพี่น้องโพนนี่โพนเดียวเลยขี่รถมาเห็นขวยจ้างหลายครับผมโอ้โหโอ้ยเยี่ยมตาโอ้ยยังเลยไม่ค่อยหนูขวัดนะพี่น้องครับนี่ตะห้อยหนูขวัดหัวหน้าทางมันแลนคุณอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเมืองกวยขอใส่ดีกันหมายสวยๆอีกแล้วหมายงามๆแบบนี้ขี้ใต้ครับผมจัดไปขี้ใต้เงาๆจังหน่อยหนึ่งช่วงนี้เพราะว่าเฮาบ่มีกระปูครับโอ้ขี้ใต้กันนิ่มครับกระปูไม่มีจัดขี้ใต้ครับผมไอ้พาไปเมืองขวยอลังการย่านสั่งขอใส่หนีกันขี้ใต้แล้วก็ขีดยาปั๊บพนมครับดาวนี่7 2 7พอเดี๋ยวมาใส่หนีอีกโอนเดียวเลยพี่น้องมือนี้ตั้งใจมาเล่นมองหนีโดยเฉพาะเลยมือนี้บ่ไปหลายหม่องเน้นครับผมเน้นพี่น้องสงสัยว่าขี้ไต้ใส่อยู่อีสานบ้านเฮาคือเข่าท่านเข่าเม็ดครับผมไม่ต้องห่วงขี้ไต้ใส่อยู่สารคามใส่มา3-4 ปีหรอเข่าครับผมไม่ต้องห่วงว่าเอามาใส่น้ำบ้านเฮาบ่เข่าขี้ไต้บ่เหลียครับผมไม่ต้องเสือบงามพี่น้องไปเมืองขวยมีแต่ห้อยหนูเพียเมียนเมดเดี๋ยวมาใส่นี่เหลี่ยมตาเพียเมืองขวยครับผมเมืองหูครับเมืองขวยอ้อมโพ้นเลยครับผมคุณนะโพ้นนี่พี่กายกับมันนำอยู่นี่เราย่างหลายเลยย่างหลายตัวอ๋อแล้วก็มดแดงอีกแล้วน้องครับใกล้ๆกันกับโพ้นนั่นแหละโพ้นที่ขวยงามๆน่ะน่าเจ้าของเดียวกันคนไม่ได้บอกหรอกผมเห็นมันงามผมเลยมาใส่เจ้าของคนใจดีครับผมเพราะว่านะครับภาพบางงามขออภัยด้วยเพราะว่านี่แหละมีไฟเลี้ยวโอ้โหน้ำครับพี่น้องมึงขวยงามแฮงขอใส่ก่อนพี่น้องครับน้ำกระไรขอใส่ก่อนมดแดงกระไรดิไม่ต้องห่วงมึงห้อยตีนมันเลียนออกมาจากพ่นนั่นเป็นปองสลออยู่ผมเอาบ่วงใส่ไว้นับบ่ครบเลย10 กว่าต้องมี14-15หลังอยู่พี่น้องโอ้จังแห้งพี่น้องครับขวยไหม
ส่บ่วงไว้จัก2หลังกันพลาดเรียนออกมานี่ใช้กันไว้ซื้อดอกพี่น้องครับ1 2 3อยู่นี่ก็2นี่อีกเสือนะครับนี่คนหลังนึงยืดตื่นนั่นอ้อมนี่เป็น10ครับผมแต่มื้ออื่นเช้าพามายามพี่น้องโอ้โหมื้อนั้นเขาใส่อยู่โพนผุ่นพูนครับบางทีหวยงามๆผุ่นโพนผุ่นที่ใส่ได้4ตัวนี่โพนนี่จังคือกันตำนานมาเลยโพนนี่มาใส่สุปีติดตามมั้งครับพี่น้องครับจังครับบ่หมายเดี๋ยวฟ้อนอ้อมโพนมาเหมือนมื้อเช้ากล่องคือมั่วเลยนะครับเจอกันมื้อเช้าพี่น้องเฮ้ยหอยขวัดเต็มอยู่ไม่ต้องเห็นเหยื่อเฮาล่ะใส่หลายปานจังเลยกะตรงนี้แหละจักตัวหนึ่งย่างหน่อยๆผมคิดว่าเจอกันมื้อเช้าพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับมายามหมายนี่จังแจ้งเลยให้พี่น้องเลยเมืองชัดๆว่าต้องใส่ไฟ หมายมันงามครับผมก็อยากเมืองแบบชัดๆไปบ่ได้นับเลยกับ10 กว่าต้องมีครับผมบ่วง2หลังใส่เล่นๆคือมีแต่ละพี่น้องเดี๋ยวไปกระไดอู้เอเลียดที่คนครับเรียบร้อย1 แต้มครับผมพี่น้องขี้ใต้ทำงานนี่ใส่ไว้นี่บ่ถือหมายมันน้อยครับพี่น้องเขาใส่จุ่มกันไว้เลยหมายมันน้อยเห็นแล้วล่ะตัวหนึ่งเข่าแล้ว1 ตัวที่โดนบักแอวเลยพี่น้องครับการคอฝรั่งครับผมไม่มีเหลือเจอแบบนี้หนูตัวบ่ใหญ่ตัวนี้ไหม1 แต้มลูกมันประเดิมก่อนเดี๋ยวบ่วงใส่ทีมไฟนีก็น่าบ่วงเลยมองหนีบ่มาเลยพี่น้องครับคือมันถือกแล้วถือกดูฟังพุ่นแล้วมันเลยบ่เดี๋ยวมาฟังนี่เย็นๆนะครับผมเบิ่งไปซ่าๆโอ้ใครอยู่ไม้นี่หมดแดงบ่หลายนี่จะห้อยหนูเนาะเบิ่งได้แบ่งห้อยหนูหลายครับบางทีเขาของเขาตักโตแค่นั้นแหละครับผมรอดแล้วล่ะมือนี้1 แต้มละมาดูฝั่งนี้สิดูฝั่งนี้สิซื่อๆอยู่ป๊าดบ่อเขาครับผมโอ้ยว่าตัวเดียวเถอะเว้ยงามๆแม่พี่น้องเอ้ยตายแล้วว่ามันหลังนี่เลยสิถีบไงห้อยขวัดงามขักเมืองครับพี่น้องโดนอีกแล้วครับผมตัวที่2ตัวสวยนี่มันต้องเจอการคอฝรั่งครับ
เรียบร้อยไม่มีเหลือไปเจอกับไอ้หนุ่มคนนี้เตรียมที่สองสบายใจละสองเตรียมตัวงามอยู่พี่น้องนี่ครับผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเฮ้ยหลังนั้นมันคาบกลับผมอุ้ยปิ้นเลยครับเดี๋ยวสิให้มึงมันปิ่นกับดักลงครับพี่น้องครับมึงไอ้ยาเป็นยังสิมึงผมใส่จ่อกันว่ากับมึงเอาหลวดกับดักบ่ดีดครับพี่น้องหนูมันขาบเลยโหดแท้ป๊าดเงินเถอะล่ะโอ้ยกลับมันเข้ามาทางในบักคักมันต่ำครับอันนี้ตัดมันเสร็จแล้วหลังนี้ลันบ่ดีโดนอีกครับผมโอ้โหตัวนั้นใหญ่ครับพี่น้องเตรียมที่สามเราไหนล่ะโอ้โหสามเตรียมกับพ่อแล้วก็เปียกบนยอดทั้งท่านโอ้ควายมันเต้นครับผมโอ้โหใสสวยใสสวยนะฮะใสสวยนะจ๊ะใสสวยจ้าจังใดก็ต้องมีซ้ำล่ะพี่น้องครับไม้นี่เยื่อปูแท้ละเอาปูแหละครับผมมาซ้ำมันหลังนั้นกระโดดตัวนี้ไหมโอ้โหลูกมันครับพี่น้องครับตัวนี้น้อยกรูอีกแล้วครับผมโอ้โหตัวนี้ไหมโอ้โหบักใหญ่มันเกียร์กี่ต้มเท่ๆมันเลยคือหน่อยครับพี่น้องครับมึงการคอฝรั่งเต็มๆครับผมตอนนั้นมันหน่อยครับแกสี่เต็มครับผมพี่น้องครับมาตรฐานโมเมนต์มาตรฐานเราเกินมาตรฐานครับโอ้ยน้ำผูกก็มาผูกใส่กับน้ำโอ้โหโอ้โหอะไรกันครับนี่ พ่อหนุ่มคนนี้โอ้ยมันเรียนอยู่ตัวนี้พี่น้องผมมาแล้วมันต้องเรียนหยัดค่านี่ไว้เก็บไปดีกว่ามาใส่ไว้ดอกเบิดละครับกับดักนี่แหละแค่นี้แหละพี่น้องจักลังเลยฮึต้องสนใจนะครับว่าจักลังซิปขึ้นแน่นอน เดี๋ยวโพสนั่นเดี๋ยวมาล้างแขนมันโพสนั่นอีกครับแล้วก็โพสนี่แหละเดี๋ยวใส่พร้อมกันเลย2 โพสแต่ว่าขอเว้นไว้ก่อน4 แต้มครับขี่ไตล้วนๆเลยพี่น้องว่าหลังนี้ขี่ไตหายนื่มเก็บเอาครับมันดินคักหลายมันต้องเจอกับไอ้หนุ่มคนนี้เจ้าของหน้าครับเดี๋ยวสรุปผลงานกันครับผมกรูโพนนี่กรูปานยังก็จังบอกเลยครับคักพี่น้องวางไว้ทั้งเฟี้ยงดอกประมาณมีแต่ขี้ตมครับ
บ่น้อยบ่น้อยตัวนี้น้อยอันนี้ของแท้หมกใหญ่กี่ต้มครับผมได้เยอะครับอาจารย์เวลาที่หาตัวห้างมือว่าได้กับนี้ครับครับครับ4 ตัวครับนี่แหละครับผมผลงานเท่าโอ้โหสุดยอดครับตัวงามเลยอะไรกันครับนี่อะไรกันครับผมจังคักพี่น้องครับคักอีกแล้วพี่น้องโอ้โหบางนี้ใหญ่ก็มัวเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามเลยกันเขามาให้กำลังใจเลยครับผมคือเก่าแหละครับฝากไว้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเพราะท่านกดติดตามฝากกดติดตามนั้นนะครับกดไลค์ให้กำลังใจผู้ใดกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกครับกดทีเดียวพ่อพี่น้องนี่โอ้โหโอ้จังพี่นี่บอกเลยคักคุณแถวนี้ก็หลายได้พี่น้องหางมาท่านได้ไปครับตอนมาใส่มันลามงัวลามควายเต็มอยู่ผมเลยมายางไปหาต้องถ่ายจักหน่อยก่อนสางนี่แหละพี่กายนี่ดักคักดักเนี่ยไปสวยแล้วพี่น้องครับเจอไหมคลิปหน้าคุณเรื่องอะไรครับผมเจ๋วมาตรฐานจัง